สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำสูตรหมักไก่ทอดอีกสูตรหนึ่งค่ะสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ใส่น้ำปลาด้วยนะคะเราจะใช้กระเทียมประมาณ100กรัมนะคะและขิงประมาณ70-80 กรัมค่ะนำมาตำให้ละเอียดเลยนะคะใส่ลูกผักชีตำให้ละเอียดด้วยค่ะใส่ลงไป5ช้อนโต๊ะนะคะสูตรนี้สำหรับหมักไก่5กิโลค่ะและเราจะใส่เกลือลงไป1ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนนะคะเราจะใช้เป็นช้อนสั้นช้อนแกงแบบนี้ค่ะตามด้วยพริกไทยดำค่ะพริกไทยดำ2ช้อนโต๊ะค่ะหรือเพื่อนๆจะใช้พริกไทยขาวก็ได้นะคะแล้วแต่ที่สะดวกเลยค่ะแล้วเราจะใส่น้ำปลานะคะจะใช้น้ำปลาอย่างดีค่ะร้านเราจะใช้เป็นน้ำปลาทิพรสหรือไม่ก็เมกะเชฟนะคะใส่ลงไป5ช้อนค่ะ5ช้อนโต๊ะในสูตรนี้เราจะใช้น้ำปลานะคะแต่สำหรับความเค็มเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นการใช้ซอสอย่างอื่นก็ได้นะคะเช่นซีอิ๊วขาวแม็กกี้หรือว่าจะใช้ซอสฝาเขียวก็ได้ค่ะแต่ว่ากลิ่นและรสชาติมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับใครที่จะทำกินเองนะคะสามารถเลือกซอสในครัวสิ่งที่เรามีในบ้านได้เลยค่ะส่วนผสมต่อไปเราก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะผงปรุงรสของเราจะใช้เป็นรสดีค่ะใช้รสดีรสไก่นะคะใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะหลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะให้ส่วนผสมทุกอย่างเคลือบเนื้อไก่ชิ้นไก่ให้ทั่วเลยค่ะและถ้าเรายิ่งหมักข้ามคืนยิ่งอร่อยค่ะส่วนผสมยิ่งเข้าเนื้อยิ่งดีค่ะถ้าใครจะหมักแล้วทอดเลยก็ควรจะทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะสามารถนำไปเข้าหม้อทอดหรือว่าจะชุบแป้งทอดก็ได้ค่ะเราจะเก็บแช่ไก่ไว้ในตู้เย็นนะคะสำหรับความเย็นถ้าจะให้เข้าถึงก็คือเราจะแบ่งเป็น2ถุงค่ะให้เนื้อไก่มีความเย็นจัดเนื้อไก่เราจะได้ไม่เน่าเสียค่ะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบสูตรนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปของช่องพิกคิทเช่นค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเกือบลืมไปค่ะฝากด้วยนะคะท่านใดที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ